ครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมจะสาธิตวิธีการปักถังปั๊มน้ำนะฮะมันรั่วนะฮะผมปักครั้งที่แรกให้ดูนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะดูวันที่นะครับผมดูได้กับ1 ปีกับ5 เดือนนะครับปี60นะฮะ1 ปีกับ5 เดือนตอนนี้ผมจะมาปักรอบ2ปักรอบแรกเห็นไหมลองดูนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยผมปักตรงนี้นะที่ปัก1 ปี 5 เดือนไม่รั่วนะแต่มันรั่วที่ใหม่ทีนี้ถ้ามันรั่วแล้วเราใช้กระดาษทรายขัดให้ถึงเนื้อเหล็กแล้วเราก็ใช้กาวอีพ็อกซี่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยกาวอีพ็อกซี่1 หลอดเนี่ยสามารถผสมกันเนี่ยแล้วเรามาปักตรงนี้ทิ้งไว้ประมาณ24 ชั่วโมงแล้วเรากับเครื่องนะกลับเข้าไปใส่ที่เดิมนะผมประกันได้อยู่ได้เป็นปีเลยครับผมแต่ว่าต้อง24 ชั่วโมงนะถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่รับประกันนะฮะเนี่ยกาวอีพ็อกซี่หลอดหนึ่งก็คู่นี้85 บาทถึง90 บาทนะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับผมเนี่ยขัดตรงเนี้ยให้มันเห็นเนี่ยดูนะฮะผมเอาตะปูแย่เข้าไปนะครับเนี่ยโบเลยเห็นไหมฮะเนี่ยแย่เข้าไปตรงเนี้ยมันรั่วนะเพื่อนสมาชิกก็ไปทำดูนะครับมีประโยชน์นะครับผมเห็นไหมเนี่ยแย่เข้าไปปุ๊บเรารู้มันรั่วปุ๊บเดี๋ยวเราขัดเรียบร้อยแล้วเราปะเนี่ยทิ้งไว้24 ชั่วโมงเราสามารถจะประกอบขึ้นมานะปั๊มน้ำตัวนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ1 ปีหรืออาจจะกว่านั้นนะขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ขอบคุณครับ